ลี่ยนไม้ไหมครับหมองเก่าบ่คือครับใหญ่เอาหมองนี้ครับ บ้าบ้าเบียร์ตีต้องไปวัดปลาขาวขึ้นมาครับตัวหนึ่ง เจ้าของนี้มันติดน้ำท่วมตั้งหน่อยครับหมายทีมงานบ้าเบียร์เฮ็ดไว้ครับปลาขาวหน่อยนี่ โอ้ยังไซส์หน้าบนเนี่ยไปแล้วครับปลาเบียร์ตีไปแล้วครับคุณดึงสิบท่านแล้วขั้นหนึ่งก็เอาขั้นหนึ่งก็ตีครับมาประมาณนาทีครับปลาขาวหน่อยครับตัวไส้นิ้วนะครับพอถอดสีตัวแล้วใหญ่ไม้มากครับนึงใหญ่มากพี่น่ามองไหมหมองเกาบ่คือครับกินเขาแล้วก็เลยใหญ่นี้แต่ว่าอยู่ในน้ำครับยางออกมาถึงตีปลานี่ลงเอาแล้วเลยตีไปนี่ดิผมยังตีไม่ได้สักไม้เลยมันฟูกินแล้วครับกินแล้วครับเราเบียร์ไว้กินครับย่านนะครับตัวนั้นครับกินถึงเดียวขั้นที่สองเนี่ยย่านแล้วครับเอาว่าท่านแล้วผมดึงซอยกับบบริทายพี่น้องเมืองกันเอาแล้วครับมันตึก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 เข็มครับเอาแล้วครับมันตึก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 แล้วครับนี่เอาได้ครับไหนว่าขั้นเนี่ยเอาทั้งสองบ้าเบียร์วัดแล้ววัดอีกแล้ววัดอีกแล้วโอ้ยเกาะเกาะแล้วครับงานเขาก็อย่างบุ่นนะโอ้ปล่อยไปก่อนครับอะไรกันหญ้าอะไรครับมาแล้วครับนะครับมาแล้วนะครับใส่สมัยนะครับนี่กำลังงามเลยโดดวับรถไหมเห็นปองออกได้วันหนึ่งเนาะเย็นข้าวเดียวรอติดตามมันต่อไปครับนะครับเอาแล้วครับนี่จะปลาตะเพียนหน่อยก็ตะเพียนใส่2-3 นิ้วเนี่ยนะเกาะยังครับเกาะยังมันติดอันเฮ้ยดีเท่าวะน้ำมันนี่วะโอ้ครับโอ้ติดคูเลยครับบัดนี้ปลาทูครับนะครับ2 ตัวครับผมเอ้ยใส่พอดีเลยครับเนี่ยโอ้แต่หมานเลยว่า2 ตัวพร้อมกันเบ็ด
เบ็ดเฮาเพียบเลยเบ็ด อ่า เฮา ยิง แต่ว่า ยิงปืนตัวเดียวได้นก2 ตัวตกปลาทีเดียวได้ปลา2 ตัวไหม เออกระทาเยอะมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ2 คันเลยครับย้อนพร้อมกันเลยตอดดีขนาดหัวก็เอาลงไปขึ้นย้อนเร็วแท้เอาน้ำมันข้างน่ะปลาอหย่างว่าลอยนี่วะปลานิ่นหมดอ่ะ เป็น ปลาเต็มเลยตัวนี้ กี่กระเดือนโตเขาเบ็ดชิงดิวน้อย อู้บักใหญ่กับมีเนี่ยนะว่าเบิ่ง ๆ ดี โอ้ป่านั้นปลาสวายขึ้นเอามี ๆเอาแล้วครับพุ่นนะเอาแล้วครับ คือเบาๆวะบ่ติดบ่ป่า อ๋อก็กันบอกหรือว่างเด้ โอ้เป็นน้ำอ่ะ จานดุกไม่มาดึงช่วยเลยอะติดเอาไม่ทัน เป็ด2 อีกแล้วครับ2 อีกแล้ว2 เทื่อที่ 2แล้วครับพุ่นนะ โอ้ยอย่ามาเฮ้ยสอง เออ มันเฮ้ยซีแล้วบ่ 2 ตัวพร้อมกันทั้งสิ้นว้าใส่ถอดกรอบเลยครับใส่นี่สุดยอดแล้วครับฟังเบังโอ้หลายเลยครับผมแป๊บเดียวนี่นะครับเนี่ยไม่ได้เบาเรียนเบิ้งครับกำลังได้ดีๆเลยครับกำลังเข่าได้อีกแล้วครับปลาทูนี่เบาเบียร์มานปลาทูอีกดีเลยปลาทูกระป๋องอะ เนี่ยสิเมื่อแล้วครับข้าวเดียวมันหอด15 ที่เนี่ยตอนที่ผมคำนวณเนี่ยได้สำเร็จแล้วครับ ช่างมันก็ เป็ดร้อยขามครับผมโอ้บรรยากาศครับขั้นเหนียวอีกแล้วครับเนี่ยวัดแล้วครับวัดแล้วฟิวครับ มันเปิดเด้งมันบ่หมุนมาก มาแล้วลุ้นกันปลาอะไร สิหมุนมากดีครับวันนั้นใบพัดเรือ ไปส่งนั่นสูตรเดิมครับเอ้า ติดแท็กซี่ก็ได้บ่ได้แล้วครับได้แล้วเราเบิ่งต่อไปครับว่าสีมันบันไดครับมันนี่มาแล้วครับใส่นี่ใหญ่ขึ้นมาด้วยครับเนี่ยธรรมดาเลยครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยอยู่ได้บ่เนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับเริ่มจะซ้ำมือได้บ่เนี่ยมาแล้วครับ ทำใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนแรกตัวน้อยๆมันก็จะกินก่อนน่ะ ตกไปเรื่อยเริ่มโตขึ้นครับผมโตแล้วนะ ครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมมาครับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับ หมุนบ่ ส่งลูกมาก่อนมาสั่นว่า
กแรงแล้วครับตกแรงแล้วแดดบดขี้ฟ้าหลายใส่พอดีครับมาเรื่อยๆได้อยู่นี่ครับก็ได้อยู่ทอดกรอบครับโอ้เห็นครับเต็มเลยประเทศนี้อัปเดตสถานการณ์ช่วงนี้ครับผมนะครับได้เรื่อยๆอยู่ได้บาวเบียได้ทีละสองทีละสองทีละสองหมดเนาะใกล้แล้วครับผมใกล้จะเฮ็ดปลาแดกแล้วแดดแล้วครับแดดแล้วไปปิ้วไปครับผมตูมโอ้ถึงทุนเลยคน ขาดด้วยกันบอกอันนี้ขาด ไปแล้วรอเบิ่งครับ